มหานวดาราหรือซูเปอร์โนวาคือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันน่าทึ่งที่เกิดจากการระเบิดครั้งสุดท้ายของดาวฤกษ์มวลมากปรากฏการณ์นี้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลก่อนที่จะค่อยๆจางหายและทิ้งซากซูเปอร์โนวาไว้ให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานับร้อยนับพันปีซูเปอร์โนวามีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์และส่งผลกระทบต่อโลกในหลายมิติขึ้นอยู่กับระยะห่างและความรุนแรงของการระเบิดแม้โอกาสที่ซูเปอร์โนวาจะเกิดใกล้โลกจนก่อผลกระทบรุนแรงจะมีน้อยมากแต่ว่าผลการศึกษาวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคออโดวิเชียนไซรูเรียนเมื่อประมาณ360ล้านปีก่อนซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกถึง 75% ต้องสูญพันธุ์ได้แสดงให้เห็นผ่านบันทึกฟอสซิลว่าชั้นโอโซนของโลกถูกทำลายเป็นเวลายาวนานโดยพลังทำลายล้างนี้อาจจะมาจากรังสีแกมมาของซูเปอร์โนวาที่เกิดขึ้นในระยะใกล้โลกในคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวบางส่วนของปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาในหน้าประวัติศาสตร์โลกวิทยาศาสตร์กันครับ 1. ปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาก่อนที่เราจะไปพบกับปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาในหน้าประวัติศาสตร์โลกวิทยาศาสตร์เรามาทำความรู้จักกับการเกิดซูเปอร์โนวาแบบคร่าวๆกันก่อนครับมหานวดาราหรือซูเปอร์โนวาเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันน่าทึ่งที่เกิดจากการระเบิดครั้งสุดท้ายของดาวฤกษ์มวลมากภาพความสว่างไสวอันงดงามของซูเปอร์โนวาที่ถูกบันทึกไว้ได้กลายเป็นภาพจำของผู้คนมากมายโดยปกติดาวฤกษ์มวลมากจะมีอายุเพียงไม่กี่แสนปีเนื่องจากปฏิกิริยาฟิวชั่นที่รุนแรงจะเผาผลาญเชื้อเพลิงได้เร็วกว่าดาวฤกษ์มวลน้อยเมื่อไฮโดรเจนและฮีเลียมซึ่งเป็นเชื้อเพลิงถูกใช้หมดดาวฤกษ์จะเย็นตัวลงความดันลดลงแรงโน้มถ่วงเข้ามาแทนที่จากนั้นจะเกิดการระเบิดคลื่นกระแทกหรือช็อคเวฟอย่างรุนแรงทำให้เกิดธาตุต่างๆเช่นดีบุกตะกั่วยูเรเนียมและทองคำเมื่อธาตุเหล่านี้กระจายออกไปในอวกาศจะกลายเป็นส่วนประกอบของเนบิวลารุ่นใหม่ซูเปอร์โนวาของดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ10เท่านอกจากทิ้งธาตุต่างๆในอวกาศแล้วแก่นดาวที่เหลืออาจทิ้งวัตถุที่มีความหนาแน่นมากที่สุดในจักรวาลไว้เบื้องหลังนั่นคือหลุมดำและดาวนิวตรอนการเกิดซูเปอร์โนวาจะสว่างมากกว่าดาวฤกษ์ปกติหลายล้านเท่าทำให้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแม้ในเวลากลางวันภายในกาแล็กซีทางช้างเผือกจะเกิดซูเปอร์โนวาทุกๆ50ปีส่วนการระเบิดซูเปอร์โนวาประเภท 1A จะเกิดขึ้นทุกๆ500ปีซูเปอร์โนวาจะส่งผลกระทบต่อโลกได้หลายด้านขึ้นอยู่กับระยะห่างและความรุนแรงของการระเบิดอาทิการปล่อยรังสีคอสมิกพลังงานสูงที่อาจส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศและระบบสื่อสารดาวเทียมรังสีแกมมาที่อาจทำลายชั้นโอโซนชั่วคราวส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศและระบบนิเวศหากเกิดใกล้โลกมากก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรุนแรงแต่โอกาสเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มีน้อยมากหลังการระเบิดซูเปอร์โนวาจะค่อยๆจางลงและทิ้งเศษซากไว้ให้นักดาราศาสตร์ได้ศึกษานานนับร้อยนับพันปีการเกิดซูเปอร์โนวาช่วยให้นักดาราศาสตร์วัดระยะทางในอวกาศได้ให้ข้อมูลวิวัฒนาการของดาวฤกษ์และแรงระเบิดยังช่วยสร้างธาตุหนักที่จำเป็นเช่นคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนและเหล็กซึ่งเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตธาตุต่างๆที่กระจายไปในอวกาศจะผสมกับก๊าซและฝุ่นก่อให้เกิดการก่อตัวของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์รุ่นใหม่ 2. ซูเปอร์โนวา SN 1054 SN 1054เป็นปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาสำคัญในประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 1,000 ปีก่อนโดยถูกบันทึกครั้งแรกโดยนักดาราศาสตร์ชาวจีนเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1054 ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในกลุ่มดาววัวหรือทอรัส1 ใน 13 กลุ่มดาวจักรราศีการบันทึกของชาวจีนและชาวอาหรับระบุว่าในช่วง 23 วันแรกของการเกิดซูเปอร์โนวาครั้งนี้มีความสว่างมากกว่าดาวศุกร์ถึง 6 เท่าและสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในเวลากลางคืนยาวนานถึง 2 ปีเศษซากของซูเปอร์โนวาได้กลายเป็นเนบิวลาซึ่งต่อมาในปี 1731 จอห์นเบวิสนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษผู้ศึกษาเนบิวลานี้ได้ตั้งชื่อว่าแคลปเนบิวลาหรือเนบิวลาปูเนื่องจากมีรูปร่างคล้ายปูในปี 1758 ชาร์ลส์ เมสซิเออร์ได้จัดเนบิวลาปูเข้าในแคตตาล็อกวัตถุท้องฟ้าในชื่อ M1 เนบิวลาปูมีขนาดเล็กมากจำเป็นต้องใช้กล้องดูดาวในการสังเกตโดยจะพบ M1 อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์สว่างเซตาทอรีบริเวณปลายเขาข้างขวาของวัว 3. ซูเปอร์โนวา SN 1572
SN1572 หรือซูเปอร์โนวาของทิโคถูกค้นพบโดยทิโคบรานักดาราศาสตร์ตาเปล่าผู้ยิ่งใหญ่ชาวเดนมาร์กเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1572 เขาได้พบปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาที่อยู่ห่างจากโลก 7,500 ปีแสงในกลุ่มดาวแคสซิโอเปียหรือกลุ่มดาวค้างคาวซึ่งมีความสว่างมากกว่าดาวศุกร์และดาวอื่นๆสามารถมองเห็นได้แม้ในเวลากลางวันเป็นเวลานานถึง 16 เดือนก่อนจะจางหายไปปัจจุบันซากของซูเปอร์โนวา SN1572 ไม่ได้ปรากฏเป็นเนบิวลาที่ชัดเจนเหมือนแคลปเนบิวลา SN1054 แต่จะปรากฏในรูปแบบของคลื่นวิทยุและรังสี X ที่แผ่ออกมาจากเศษซากที่กำลังขยายตัวโดยมีลักษณะเป็นวงแหวนของก๊าซร้อนที่กำลังขยายตัวด้วยความเร็วสูง 4. ซูเปอร์โนวา SN1604 เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 1604 ณ กรุงปรากโยฮันเนส เคปเลอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันผู้เป็นผู้ช่วยของทิโคได้เฝ้าสังเกตและบันทึกปรากฏการณ์จุดสว่างที่เจิดจ้ากว่าดาวฤกษ์อื่นๆบนท้องฟ้าในกลุ่มดาวออพิลยูคัสหรือกลุ่มดาวคนแบกงูที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ 20,000 ปีแสงซูเปอร์โนวานี้รู้จักกันในชื่อซูเปอร์โนวาของเคปเลอร์เป็นซูเปอร์โนวาประเภท 1A ที่เกิดจากการระเบิดของดาวแคระขาวและเป็นซูเปอร์โนวาในกาแล็กซีทางช้างเผือกที่มนุษย์สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าแม้ในเวลากลางวันเป็นเวลาหลายสัปดาห์โดยทั่วไปซูเปอร์โนวาจะค่อยๆขยายตัวช้าลงจนเริ่มหยุดการขยายตัวด้วยความเร็วเท่ากับสสารรอบข้างแต่ไม่ใช่กับซูเปอร์โนวาเคปเลอร์ที่นาซาพบว่ากำลังขยายตัวด้วยความเร็วกว่า32ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดขยายตัวในเร็วๆนี้ 5. ซูเปอร์โนวา SN1987A เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1987 เกิดปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวา SN1987A ที่มีชื่อเสียงที่สุดเป็นซูเปอร์โนวาที่ใกล้โลกที่สุดและสว่างที่สุดที่สามารถเห็นได้ในท้องฟ้ายามค่ำคืนปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณเมฆแมจเจลแลนส่วนใหญ่กาแล็กซีบริวารของทางช้างเผือกที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ 160,000 ปีแสงโดยมีความสว่างมากที่สุดในเดือนพฤษภาคมของปีเดียวกัน SN1987A เป็นซูเปอร์โนวาแบบแกนยุบแต่ยังไม่มีการพบหลักฐานที่แกนกลางว่าจะเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำจนกระทั่งงานวิจัยล่าสุดที่ได้รับการตีพิมพ์ใน Science Journal เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2024 คณะวิจัยพบสัญญาณของไอออนในบริเวณโดยรอบใจกลางซูเปอร์โนวาที่ก่อตัวจากโฟตอนพลังงานสูงทำให้มีความแน่ใจว่าวัตถุใจกลางซูเปอร์โนวา SN1987A นั้นเป็นดาวนิวตรอน6. ซูเปอร์โนวาตัวแรกจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บโดยปกติการตรวจสอบและค้นหาซูเปอร์โนวาจะใช้กล้องโทรทัศน์สำรวจที่ออกแบบมาเพื่อสแกนพื้นที่กว้างใหญ่บนท้องฟ้าและมองหาจุดแสงที่เกิดขึ้นใหม่ท่ามกลางจุดแสงนับล้านที่มีอยู่แล้วสำหรับกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บนั้นไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อค้นหาวัตถุสว่างอย่างซูเปอร์โนวาแต่ถูกออกแบบมาเพื่อค้นหาต้นกำเนิดเอกภพจึงมุ่งเน้นไปยังจุดพื้นที่เล็กๆในห้วงอวกาศลึกเพื่อศึกษารายละเอียดกาแล็กซีอันเก่าแก่และไกลโพ้นอย่างไรก็ตามกล้องอินฟราเรดที่ทำงานอยู่กับกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บกลับตรวจพบวัตถุสว่างโดยไม่คาดคิดในกาแล็กซีชื่อ SDSS J1419301-5251593 ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 3-4 พันล้านปีแสงนับเป็นการค้นพบซูเปอร์โนวาครั้งแรกด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ 7. ในอนาคตนักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าในอนาคตบีเทลจูสดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ในกลุ่มดาวนายพรานกำลังจะสิ้นอายุขัยเร็วกว่าที่เคยทำนายไว้นับแสนปีหลังจากถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ8ล้านปีก่อนดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างจากโลกกว่า600ปีแสงดวงนี้อาจระเบิดและส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกด้วยพลังงานมหาศาลรังสี UV รังสี X และรังสีแกมมาพลังงานสูงจะเป็นผลกระทบในระลอกแรกตามมาด้วยรังสีคอสมิกซึ่งเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจำนวนมากที่ถูกเร่งให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงจากการระเบิดซูเปอร์โนวาครั้งนี้อาจรุนแรงถึงขั้นทำลายชั้นโอโซนของโลกได้อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์และเหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หรือในช่วงอายุของมนุษย์ในยุคปัจจุบันแต่น่าจะเกิดขึ้นในอีกประมาณ1,000 หรือแสนปีข้างหน้าเมื่อถึงเวลานั้นบีเทลจูสจะกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำขึ้นอยู่กับปริมาณสสารที่เหลืออยู่หลังจากการเกิดซูเปอร์โนวา
การเกิดซูเปอร์โนวาแม้จะไม่ได้มีส่วนช่วยสร้างสิ่งมีชีวิตโดยตรง แต่เป็นตัวเชื่อมโยงสำคัญระหว่างชีวิตกับจักรวาลด้วยการสร้างและกระจายธาตุที่จำเป็นต่อการเกิดชีวิตจนนำไปสู่การเกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาของสิ่งมีชีวิตในเวลาต่อมา